ทรงผมไปชมแป๊บนึงนะถึงแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปบนห้องก่อนแล้วค่อยไปคลิปฮัลโหลก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gardener Walker นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปเสียงวันนี้ก็เป็นคลิปไปกรุงเทพนะครับไปแข่งแล้วก็ไปเที่ยวด้วยประมาณนั้นก็ไปกรุงเทพประมาณ5 วัน 4 คืนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างก็รอติดตามชมกันดูว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นการไปแข่งที่รายการใหญ่แล้วก็เป็นรายการแรกของผมที่ได้ไปแข่งซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างมีคนที่ไปด้วยก็คือเพื่อนผมคนนึงแล้วก็เป็นพี่ม.6 อีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีครูที่พาไปครับก็เราดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะก็อาจจะวุ่นวายประมาณนึงนะครับก็นั่นแหละวันนี้เราทำอะไรจิตกินอะไรอยากกินเค็มจิตกินอะไรเคยกินไหมมันอร่อยปะก็อร่อยก็อร่อยสรุปเราไปเอเชียโอเคเราไปเอเชียจิตเราไปกรุงเทพใช่ไหมเราไปทำอะไรบ้าง
คอยที่เสาเทพและนี่คือตัวเครื่องบินครับ เที่ยวบินนะคะ3375ขอบคุณค่ะ อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะว่ามันคือการที่ผมมาขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะฮะก็จะดูแบบตื่นเต้นอยู่หน่อยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นก้อนเมฆใกล้ๆนะฮะคือสุดยอดไปเลยนี่ก็คือเป็นห้องน้ำนะครับเนี่ยเสิร์ฟผมไปทันทีห้องน้ำก็ไม่ได้ใหญ่มากนะมีชักโครกอยู่ตรงนี้ก็ที่ล้างมือเก็บเวลาเครื่องลงนี่เข้าสีลงเสียวใช่นั่นคือเครื่องบินที่เราเพิ่งลงมาเมื่อกี้เราจะไปไหนต่อเราจะไปที่พักใช่ไหมโอ้เราไปที่พักเราจะไปที่พักแล้วก็ไปเที่ยวต่อแล้วของเงินแบ่งนี้ไปเที่ยวนี่คือน้ำสับปะรดอร่อยใช่มะม่วงไม่ใช่ไม่เปรี้ยวเกินไปแล้วก็นี่เป็นผัดมักกะโรนีไก่จริงๆว่าจะสั่งทะเลทำไมไม่สั่งคุณลืมนี่กระเป๋าใส่น้ำขึ้นกระเป๋าเลยเงินตกกระจายคุณไปยืนขวางมันเราไปยืนขวางมันเลยโอเคมาแล้วมาเร็วมากถ้าจะมาก็ไปแล้วไปกันต่อขึ้นแท็กซี่The Blue Place โรงแรมห้องเช่าห้องนอนห้องที่อยู่เอาด้วยนั่นแหละชื่อผมเลยชื่อปฏิภาณชิลมากเลยนะชิลมากไปดูห้องเรา
โรยเลยนี่ห้องของเรา B37 จะเอ นี่ไงห้องของเรา เป็นเตียงคู่หนึ่งเตียงแล้วก็เตียงเดี่ยวหนึ่งเตียงฮะอ่าอ่าอ่านี่ทีวีถือว่าใช้ได้โต๊ะทำงานพื้นที่เราสามารถทำอะไรกับหุ่นยนต์เราก็ได้เยอะอยู่อันนี้เป็นราวตากผ้าแล้วก็โต๊ะแต่งหน้าแล้วก็ห้องตรงนี้คืออะไรวะโอเคโอเคจะเป็นห้องซักรีดถ้ามีทำไมประตูเขาเป็นอะไรวะต้องล็อกเอา ตู้เย็นห้องน้ำดีใช้ได้เป็นห้องพักที่ใช้ได้เลยทีเดียวลงแป้งเท่านี้ขอพักผ่อนก่อนเหนื่อยมากเรียบร้อยโอเคติดกับประตูห้องมีร้านขายตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นตึกข้างๆก็ใหญ่อยู่นี่เราจะอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าไม่ใช่เครื่องบินอยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงเครื่องบินใกล้ดอนเมืองใกล้ดอนเมืองใช่ใกล้ดอนเมืองใกล้เชียงรังสิตเราจะไปเชียงรังสิตลืมบอกเดินไปเหรอก็เดินไปเหรอเดินไปหรือเปล่าก็ใกล้ๆนะเดินลัดไปแป๊บเดียว8 นาทีโอ้มาดอนเมืองมาลังสิตถึงแล้วเชียงรังสิตพวกนั้นก็สูญอาหารเลยเอาล่ะเรามาตลาดแทนได้ยังไงในนั้นไม่มีสูญอาหารข้างหลังก็มีแต่ว่าเราสนใจตลาดมากกว่าเอาสันคอน้ำมะนาวปั่นเท่าไหร่ครับ35เขาห้องเราเจ๋งก็พูดเอาล่ะนี่ก็คือข้าวของเราข้าวเย็นวันนี้ก่อนที่เราจะอาบน้ำเข้านอนยังไม่อาบยังไม่อาบนี่ไงล่ะข้าวของเราข้าวญี่ปุ่นมีอะไรบ้างอ่ะเดียวนะตะเกียบมีตะเกียบมีช้อนมีข้าวตะเกียบผ่าตะเกียบไม่สมบูรณ์มีปวดมีกุ้งมีมันจะเป็นหอยดองทุกอย่าง อันนี้เป็นปูอัดที่มันยีแล้วยำอะไรแบบยำมายองเนสยำมายองเนสนะครับปลาอะไรวะปลาทูนี่ซอส
กับโชยุแล้วก็วาซาบิวันนี้ดูเบลอๆนะแบบเหนื่อยมากวันแล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็มีเขาเรียกว่าแหนมสันคอหมูเอาแบ่งกันกิน แล้วก็มีทอดมันกุ้ง ก็แบ่งกันกินไงตอนแรกก็บอกว่ามาแบ่งกันกินมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง นี่อะไรอ่ะ อันนี้เหมือน ทากปีน ไม่ใช่มันคือเทมปุระที่ เหี่ยว สภาพไม่เข้ากันสักอย่าง น้ำเปล่าอร่อย น้ำเปล่าอร่อยสุดละเข้าทุกอย่างเลยน้ำเปล่าอ่ะมาเริ่มวันที่2กับกิจบางแย้มแล้วก็พี่เนเน่กินข้าวกำลังนอนนี่คือผัดพริกเผาทะเลที่มีหอมใหญ่แล้วก็พริกหยวกแล้วก็ใบกะเพรา ของอะไร ฮะ ของอะไรพี่อยู่ ก็ไม่อยากกิน อันนี้อะไรอ่ะ กะเพรากะเพรา ปอก จานไก่ เราจะไปซ้อมที่เสียรังสิตเป็นสนามแข่งแล้วก็สนามซ้อมนี่เป็นสนามสักอันหนึ่งเราจะได้ใช้พวกนี้เราต่อทุกแถวมาดีเราได้เสื้อแล้วเสื้อแข่งเป็นยังไงมันเป็นยังไงเอาไว้เซ็นเหรอนอนอยู่เลยเอาอย่าดาวมันจางจังนี่กำลังมาใส่อีกแล้ว พอแล้วไม่มันกำลังทำปฏิกิริยาไม่ติดว่ะผลตรวจไปส่งเขาก็ลงทะเบียนปูยังไม่ตรวจปูไม่รู้ปูน่าจะเป็นแล้วแหละแต่ปูไม่ตรวจ ต่อแถวอีกนานเท่าไหร่สนามเข้าแถวรอ A few moments later หลังจากที่ไปเข้าแถวต่อเอาบัตรเข้าลงทะเบียน3 ชั่วโมง
รอลงทะเบียน3 ชั่วโมงแต่ไม่รู้โอ้เสียงไม่มีแล้วน้ำต้องการน้ำกับข้าวตอนนี้เรามาซื้อข้าวก็ใกล้เที่ยงแล้วข้างล่างเหรอไม่ต้องข้างล่างคิด พวกอะไรนะ โกโก้ร้อนเชื่ออะไรอ่ะแถมเหรอ ชามะนาว คืออะไรปุกเนี่ย เนี่ยตอน20 ปีแล้วเหรอ เออเชี่ยที่มันมีแถมข้างในด้วยเหรอโอ้โหพ่อใหม่ของแม่ครูไม่อยู่แล้วครูติดโควิดใช่ครูติดหรอใช่น่าจะเป็นแล้วแหละแต่ครูไม่อยู่เราได้ซ้อมกันเองกลับมากับการถ่ายวอล์กไว้ว่าเป็นกับสภาพจิตใจที่เจ็บปวดมีแววชนะโอ้คิดเราจะกินอะไรเราจะกินอะไร มันเป็นฝรั่งหรอหรือว่าเป็น เดินทะลุไปอ่ะ มันจะมีอะไรล่ะ ก็เดินทะลุไปกินไหมกินไหมมันก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเดียวหมูขนมถ้วยเผ็ดหวาน นี่ขนมถ้วยเหรอก๋วยเตี๋ยวเรือมีขนมถ้วยเหรอ ไม่มีหมูครับไม่มีหมูครับมีหมูลำเกี๊ยวนะครับเป็นนี่หมูเป็นหมูเลยว่ะอันนี้เนื้อนี่ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นปลาแรกเลยก็มีนี่เนื้อ1 ชิ้นต่อไปผักตามลูกชิ้นแล้วก็เส้นคำเดียวนะครับรีวิวเหรอ ใช่ อันนี้ลิ้นระดับเชฟ ครับเชฟเลยอ่ะ คือ อันนี้เมนูอะไรครับ ก๋วยเตี๋ยวสุดโบราณ มีปรุงอะไรไหม อย่าง แบบกินออริจินอลแล้วนะ ใช่เริ่มจากลูกชิ้นก่อนลูกชิ้นแบบมันจะสื่อว่าความอร่อยของร้านหน้าตาของร้านอะไร เป็นไงทำอะไรครับเนี่ย
นะครับ จะเปิดอะไรครับ น้องนะครับ ไปน้อง ต้องหย่อนเหรียญก่อนปะหยอดตามแนวมันอ่ะ โคตรบ้านนอกเลยเฮีย เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเซนเซอร์ของกูนะไอ้เหี้ยเปิดไม่ออกเฮ้ยยังไงกูได้ เฮ้ยน้อง เหี้ยอะไรวะ น้อง น้องซุปน้องต้มหม้อไอ้เหี้ย น้องที่อยู่ในหม้อน้องหม้อไฟ นะครับมาแล้วอ่ะอย่างแรกเลยที่เราจะเอาคือนี่สัตว์ที่มันนอนแบบใช้แค่1 เหรียญเฮ้ยสีฟ้าเหรอได้อะไรอ่ะนี่ก็ใช้1 เหรียญมันเป็นสัตว์ที่ เฮ้ยอยากได้ตัวนี้ว่ะ เอาตัวผ่านไปเล่นที่บ้านได้เลย เฮ้ยเหลี่ยม ได้ดิ แบบซื้อไปเอาไปเล่นได้ยัง โคตรหาทำ อ๋อได้แล้ว ได้เหตุไว้นะครับ เรากลับมาที่เราจะหุ่นยนต์แต่ว่าเราจะมาเปิดสิ่งนี้ก่อนเราไปได้อะไรมาบ้าง เห็นแล้วนะตัวนี้น่าจะเป็น ไปได้ตัวนี้มามันชื่อว่าอะไรนะตัวนี้ ลืมแล้ว มัชรูมไม่รู้ เชี่ยเราสามารถโอ้โหเอ้าไงเฮ้ยมีกลไกด้วยไอ้เจ๋งว่ะอ๋อโอเคที่รู้คือที่รู้มันคือพี่ผู้ที่โคตรขี้เกียจอะแบบนอนขี้เกียจอะ น่าจะไม่มีอะไรละเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวขอซ้อมทีมก็เสียงขอซ้อมทีมก่อนนะครับ A few moments later. ลำบากยังไงเรียนอยู่โรงเรียนธรรมดาก็ดีเลยวันอาทิตย์ก็เสียงกูถือกล้องไม่นิ่งแล้วนะนี่ไกลไหมมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอไอ้คอนโดต้องขึ้นชั้น2อีกตอรี่ก็ต้องรู้กูเหนื่อยกินกูเล่นเกมมาว่าทำไมเราไม่เล่นเกมนั่นดิทำไมเราไม่เล่นเกมแล้วเราทำวิดีโอเราทำไปทำไมเป็นคนทำพวกนี้แล้ว